ทันโลกทันเทคเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการครับทันโลกทันเทคครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องใครเป็นผู้คิดค้นหลอดไฟครับผมผู้ที่คิดค้นหลอดไฟก็คือโทมัสอันวาเอดิสันบอกความรู้หนึ่งอย่างเลยถ้าเอาไปใช้แบบตั้งคำถามกับเพื่อนๆได้ครับถ้าจะมีนักประดิษฐ์หรือนักคิดค้นคนใดคนหนึ่งในโลกที่มีสิทธิบัตรจากความคิดเขาเองเยอะที่สุดในโลกก็คือคนคนนี้ครับโทมัสอันวาเอดิสันทั้งชีวิตของเขาเนี่ยคิดค้นสิ่งประดิษฐ์และจดสิทธิบัตรไว้ถึง 1,093 รายการโอ้เริ่มต้นจากชีวิตในวัยเด็กนะครับโทมัสอันวาเอดิสันเนี่ยเกิดในปี 1847 ตอนเด็กๆเนี่ยประสบปัญหาอย่างหนึ่งคือเขาเป็นโรคไข้ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไข้อีดำอีแดงชื่อภาษาอังกฤษมันคือ Scarlet Fever เป็นผื่นตามตัวการเป็นไข้ครั้งนั้นเนี่ยส่งผลให้ประสาทหูข้างซ้ายดับไม่ได้ยินหูข้างซ้ายไม่ได้ยินหลังจากนั้นโทมัสอันวาเอดิสันก็ไปประสบอุบัติเหตุบนรถไฟอีกทำให้หูข้างขวาไม่ได้ยินอีกคราวนี้ก็เลยกลายเป็นเด็กที่ไม่สามารถไปเรียนหนังสือตามโรงเรียนได้เพราะว่าไม่สามารถฟังสิ่งที่ครูสอนได้เขาก็เลยต้องกลับมาเรียนที่บ้านโดยคุณแม่เป็นคนสอนเองแล้วใช้แบบว่าใช้วิธีสอนให้เขาอ่านสอนเอาหนังสือให้ดูทำท่าอธิบายมือเป็นภาษามือให้เขาดูเพราะว่าเป็นคนที่พิการทางการได้ยินการพิการทางการได้ยินเนี่ยทำให้โทมัสอันวาเอดิสันกลายเป็นเด็กที่ตั้งใจอ่านหนังสือมากๆไปทุกที่ที่ไหนก็ตามที่มีหนังสืออ่านหมดแล้วสะสมความรู้ไว้พยายามจะเอาชนะปมด้อยของตัวเองที่ตัวเองมีความพิการทางด้านการได้ยินนะครับช่วงเติบโตขึ้นมานะครับโทมัสอันวาเอดิสันก็เริ่มไปทำงานยุคนั้นเป็นยุคของการโทรเลขจำได้ไหมส่งสัญญาณตึ๊ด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 คือการทำงานของอันวาเอดิสันเนี่ยจะไปสมัครงานที่ไหนก็ฟังใครไม่รู้เรื่องพูดจาสื่อสารกับใครก็ไม่รู้เรื่องมีหน้าที่เดียวคือพนักงานส่งโทรเลขเพราะไม่ต้องฟังใครไม่ต้องใช้เสียงเวลาจะส่งโทรเลขก็แค่รู้ว่าต้องกดสั้นยาวแค่ไหนไม่ต้องได้ยินก็ได้ครับใช้ช่วงเวลาในวัยหนุ่มเป็นพนักงานกดส่งโทรเลขครับหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเขียนบทความพัฒนาถึงระบบโทรเลขที่เขามีอยู่นะฮะพัฒนาว่าเราจะทำอย่างไรให้การส่งโทรเลขเนี่ยมีสัญญาณเสียงที่คมชัดมากยิ่งขึ้นทำให้เริ่มสนใจที่จะคิดประดิษฐ์สิ่งต่างๆขึ้นมาละสิทธิบัตรชิ้นแรกเกิดขึ้นเมื่อตอนอันวาเอดิสันอายุ21ปีนะฮะไปอยู่ที่บอสตันแล้วเข้ามาอยู่ที่บริษัทเวสเทิร์นยูเนียนเจ้าแห่งโทรเลขนั่นเองซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกมากเพราะว่าอันวาเอดิสันนะครับชื่นชอบนำไปสู่การจดสิทธิบัตรชิ้นแรกนั่นคือเครื่องบันทึกคะแนนโหวตโดยอัตโนมัติสมมุติมีการประชุมอะไรกันก็ตามใครยกมือหรืออะไรก็ตามเขาก็จะบอกว่าโหวตโดยการตอกบัตรเอาบัตรมาเสียบจึงแล้วก็นับคะแนนโหวตนี่แหละครับอันวาเอดิสันเป็นคนคิดค้นขึ้นมาโอ้ดีหลังจากนั้นอเล็กซานเดอร์ แกรแฮมเบลก็คิดวิธีการโทรศัพท์ได้ใช่ไหมฮะครับเวสเทิร์นยูเนียนก็ปรึกษากับอันวาเอดิสันในฐานะที่เป็นนักประดิษฐ์ตอนนั้นบอกว่าเอ๊ะถ้าเกรแฮมเบลมีโทรศัพท์เราจะผลิตคิดค้นเราจะประดิษฐ์อะไรดีเอดิสันบอกว่าเราจะประดิษฐ์หนังสือพูดได้หนังสือพูดได้มันคือเครื่องอัดเสียงเขาไม่ได้ยินแต่เขาพูดได้เขาก็เลยคิดค้นวิธีการบันทึกเสียงโดยการทำผงแม่เหล็กเอามาเรียงกันบนเส้นเทปหรือว่าเอามาเรียงกันบนแท่งดรัมให้มันหมุนไปแล้วก็ใช้ตัวเข็มที่สั่นจากไดอะแฟรมของการพูดเนี่ยพูดไปปุ๊บเนี่ยสัญญาณไฟฟ้าสั่นลงเข็มก็บันทึกลงไปบนแท่งนั้นพอแท่งนั้นเอาไปทำให้แห้งเอาไปหุ้มด้วยคลั่งทำให้มันแห้งเสร็จแล้วปล่อยให้มันเย็นลงแล้วเอามาเปิดซ้ำเอาหัวอ่านไปวางตรงที่เดิมมันจะวิ่งไปตามร่องที่มันบันทึกเอาไว้ที่มันขูดเอาไว้แล้วมันก็จะสร้างเสียงที่เราพูดกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้โอ้เจ๋งนั่นคือการบันทึกเสียงครั้งแรกเครื่องบันทึกเสียงนี่เองที่ทำให้โทมัสอันวาเอดิสันกลายเป็นพ่อมดแห่งเมนโลพาร์คทีนี้มาถึงเรื่องหลอดไฟ
ถ้าเราชำระประวัติศาสตร์กันจริงๆเอดิสันไม่ได้เป็นคนประดิษฐ์หลอดไฟแต่มีนักวิทยาศาสตร์เยอะแยะมากมายที่พยายามจะสร้างหลอดไฟขึ้นในยุคนั้นครับมีปัญหาว่าหลอดไฟหรือไส้หลอดไฟเนี่ยที่มันจะโดนความร้อนแล้วเกิดเป็นแสงสว่างออกมาได้เนี่ยมันมีอายุไม่ทนหลอดไฟที่ถูกสร้างในยุคนั้นเนี่ยจะสามารถสว่างได้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงเท่านั้นแล้วก็เสื่อมเลยเสื่อมหายไปเลยใช่มันทำให้คนในสมัยนั้นก็เลยไม่มีความคิดที่จะใช้หลอดไฟเพราะว่าการใช้หลอดไฟแล้วต้องเปลี่ยนทุกๆ1ชั่วโมงมันก็ไม่ไหวเนี่ยเรื่องจริงใช่แต่โทมัสอัลวาเอดิสันเป็นคนที่เอาสูตรทั้งหมดจากนักวิทยาศาสตร์ประมาณ20คนมาวิเคราะห์รวมกันว่าทำอย่างไรให้หลอดไฟเนี่ยมันใช้ได้นานเขาค้นพบว่าวัสดุไส้หลอดที่ดีที่สุดหลังจากทดลองมาเป็นหมื่นวัสดุแล้วไส้หลอดที่ดีที่สุดที่จะทำเป็นหลอดไฟได้คือคาร์บอนเพราะคาร์บอนคือวัสดุที่ถูกเผาไปแล้ว1ครั้งหลังจากเผาไปแล้วมันจะทนทานต่อการเผาแล้วพอเราเอาคาร์บอนไปทำเป็นไส้หลอดแล้วอยู่ในสภาวะสุญญากาศมันสามารถทนความร้อนแบบนั้นได้เป็นระยะเวลาหลาย10ชั่วโมงแล้วอัลวา เอดิสันก็พยายามพัฒนาต่อจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเขาสามารถพัฒนาไส้หลอดไฟที่มีอายุการใช้งานได้ถึง900ชั่วโมงได้รับความนิยมเลยคราวนี้ทุกคนซื้อหลอดไฟไปใช้ที่บ้านทุกคนถามเลยว่าเราจะเดินสายไฟฟ้ายังไงอัลวา เอดิสันก็ได้ประโยชน์ขึ้นมาอีกเขาวางทฤษฎีไฟฟ้ากระแสตรงขึ้นมาเดินสายไฟไปให้บ้านคนที่สนใจที่จะซื้อหลอดไฟร่ำรวยเพราะการเดินสายไฟเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ทำให้อัลวา เอดิสันประสบความสำเร็จอย่างมากมายนะครับในวัย32นะครับเขาคิดค้นประดิษฐ์หลอดไฟที่มีความต่อเนื่องได้เกิน100ชั่วโมงนะนอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของสิทธิบัตรอื่นๆอีกมากมายโดยเฉพาะในเรื่องของกระแสไฟแค่เฉพาะกระแสไฟอย่างเดียวก็เป็นสิทธิบัตรถึง400รายการไฟฟ้าที่บ้านเราใช้อยู่ทุกวันนี้ทุกวันนี้เราใช้ไฟฟ้ากระแสสลับถูกไหมฮะคนที่มาแย้งอัลวา เอดิสันแต่ว่าทั้งสองอย่างนี้ก็ได้ใช้คู่กันนะคนที่มาแย้งอัลวา เอดิสันเรื่องกระแสตรงกับกระแสสลับใครเป็นเจ้าของกระแสไฟฟ้าสลับดูไหมนิโคลาเทสลานิโคลาเทสลาเนี่ยเป็นลูกน้องทำงานอยู่ในแลบของโทมัสอัลวา เอดิสันก่อนที่จะออกไปตั้งบริษัทของตัวเองแล้วก็ไปทำระบบมอเตอร์ไดเรกดีซีแต่ทั้งชีวิตนะครับของโทมัสอัลวา เอดิสันเนี่ยสร้างสิทธิบัตรขึ้นมาบนโลกถึง 1,093 รายการมีเรื่องมากมายที่เขาสร้างขึ้นมานะครับวันนี้เล่ากันแทบไม่หมดเลยแต่นี่คืออีกหนึ่งนักประดิษฐ์ที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ของโลกนี้แล้วทุกวันนี้นะครับตกกลางคืนเรามีชีวิตที่สว่างไสวเราเงยหน้าไปบนเพดานเราจัดรายการด้วยแสงสว่างไสวนี้ได้ด้วยความรู้และการประดิษฐ์ของเขาคนนี้นี่เอง